China Mobile กับกสทช.ส่งสัญญาณโทรคมนาคมไทยเดือนเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานายสุประชัย จิรวนนท์กรรมการผู้จัดการและประธานคณะบริหารบริษัท True Corporation พร้อมด้วยกลุ่มผู้บริหารบริษัท China Mobile จำกัดรวมกัน 13 คนนำโดยนายหลีเหยวหัวหน้าคณะบริหารเข้าพบพลอากาศเอกธเรศ บุญศรีประธานคณะกรรมการกิจการวิทยุกระจายเสียงกิจการวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทช.เพื่อเป็นการแนะนำพันธมิตรการดำเนินธุรกิจใหม่ของบริษัท True Corporation ซึ่งเมื่อทั้ง2บริษัทนั้นเป็นพันธมิตรกันแล้วเท่ากับว่า China Mobile นั้นจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ Regulator ไทยและต้องปฏิบัติตามระเบียบและประกาศของสำนักงานกสทช.ทั้งนี้นะครับทาง China Mobile นั้นได้รายงานตัวเลขยอดใช้โทรศัพท์มือถือในจีนระบุว่าหากเทียบจำนวนประชากรแล้วในไทยเติบโตมากกว่าหลายเท่าตัวทำให้ China Mobile นั้นต้องเข้ามาทำธุรกิจโทรศัพท์มือถือในไทยร่วมกับบริษัทกลุ่ม True รวมทั้งยังพูดคุยประเด็นถือครองหุ้นในกิจการโทรคมนาคมโดยคนต่างด้าวโดยได้ระบุว่ากฎหมายกสทช.ให้สิทธิ์ถือครองได้ในสัดส่วนไม่เกิน 49% และต้องไม่กระทำการที่มีลักษณะเป็นการครอบงำกิจการโดยคนต่างด้าวทั้งนี้นะครับกลุ่ม True ได้ร่วมพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์กับทาง China Mobileโดยการจัดสรรหุ้นแบบเฉพาะเจาะจงมูลค่า 28,600 ล้านบาทคิดเป็น 18% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดพร้อมจัดสรรหุ้นสามัญใหม่เพื่อเสนอขายแก่ผู้ถือหุ้นเดิมมูลค่าถึง 36,400 ล้านบาทรวมมูลค่าทั้งสิ้น 65,000 ล้านบาทนายถากรกล่าวเสริมว่าส่วนของไทยได้เสนอตัวเลขการใช้โทรศัพท์มือถือโดยปี 2557 นั้นคาดว่าจะมีเลขหมายโทรศัพท์มือถือราว 110 ล้านเลขหมาย 3G ประมาณ 65 ล้านเลขหมายตลาดสมาร์ทโฟนนั้นมีอัตราเติบโตที่ 30% โดยในอุตสาหกรรมนี้มีมูลค่ามากกว่า 9,300 ล้านดอลลาร์